ของคนมีฝันเสี่ยวหลันสวัสดีปีใหม่น้าเล็กสวัสดีปีใหม่ค่ะแสงไฟหลากสีส่องสว่างผู้คนที่กำลังเฉลิมฉลองบางคนที่ยังดิ้นรนและบางคนพเนจรอยู่ต่างแดนตอนที่ 25พี่เฉิงจือคือผมรู้สึกว่าผมอาจจะชอบโยลี่เข้าจริงๆแล้วครับอาจจะเหรอความรู้สึกตัวเองนายไม่รู้เลยเหรอหรือนายคิดว่านายแค่สงสารเธอก็มีส่วนสงสารบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะดูเหมือนชื่นชมมากกว่าชื่นชมเหรอโถ่เอ้ยคำนี้อาจจะไม่ค่อยตรงนักก็ได้นะผมแค่รู้สึกว่าเธอลำบากมากพี่ดูสิเธอลำบากขนาดนั้นยังรักษาคุณธรรมเอาไว้อาศัยความสามารถตัวเองสู้ชีวิตเต็มที่ผมว่าสุดยอดมากถ้าเป็นผมคงทำไม่ได้แน่เลยอ่ะเสียวเหว่ยเราความรักแรกผลิบานแล้วจริงๆตอนที่ฉันเจอเสี่ยวหลันครั้งแรกก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันผมก็หวังว่าผมกับโยลี่เนี่ยจะลงเอยกันดีเหมือนพี่กับเสี่ยวหลันเสี่ยวเว่ยนายรู้สึกไหมว่าช่วงนี้เสี่ยวหลันมีอะไรไม่เหมือนเดิมบ้างไม่เหมือนเดิมเหรอก็ไม่นี่ยังสวยและเก่งเหมือนเดิมเลยนะฉันรู้สึกแปลกๆตลอดเหมือนเธอมีเรื่องในใจมากแถมเหมือนรีบร้อนอยากคว้าเวลาไว้บางครั้งนะเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนตอบสนองช้าหลายเรื่องเหมือนลืมหมดแต่เธอพยายามปิดบังตลอดฉันไม่กล้าถามมากผมว่าพี่คิดมากไปเองมั้งพี่เสี่ยวหลานนะก็เป็นคนหลงลืมอยู่แล้วนะเรื่องเธอเยอะขนาดนั้นจำไม่ได้ก็ปกตินี่นาอีกอย่างนะเวลาไม่เคยรอใครต้องรีบคว้าโอกาสเอาไว้โดยเฉพาะพี่ต้องรีบคว้าพี่เสี่ยวหลานเอาไว้รีบไปจดทะเบียนสมรสแล้วมาเป็นพี่เขยผมซะได้รับทราบคุณเสี่ยคุณกับคุณชายใหญ่เป็นหุ้นส่วนธุรกิจกันฉันเป็นที่ปรึกษาเขาอ๋อวันนี้ฉันเห็นเธออยู่กับคุณชายรองตระกูลตู้ใช่ค่ะตอนนี้ฉันเป็นผู้ช่วยเขาคิดไม่ถึงว่าพอเจอกันอีกครั้งพวกเรากลายเป็นคนละฝ่ายกันแล้วคุณเสี่ยฉันรู้ว่าแบบนี้อาจเสียมารยาทแต่ว่าคุณช่วยยอมให้คุณชายรองชนะได้ไหมฉันต้องการงานนี้ฉันต้องการแก้แค้นความจริงวันนั้นที่เจอคุณบนรถไฟฉันเพิ่งหนีออกมาจากบ้านอดีตสามีของฉันเขาอยากหย่ากับฉันเพื่อไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่นเลยหลอกเอาทรัพย์สินฉันจนหมดหลอกให้ฉันทำแท้งนั่นเป็นเด็กอายุครรภ์5 เดือนที่มีรูปร่างแล้วถึงขั้นตอนที่ฉันกำลังพักฟื้นหลังทำแท้งเขาไม่ให้ฉันกินข้าวแม้คำเดียวนี่ไม่ใช่บีบบังคับให้ฉันตายเหรอฉันเลยต้องหนีขึ้นรถไฟแบบไม่มีเงินติดตัวจนมาเจอคุณถ้าไม่ใช่เพราะคุณคงไม่มีฉันวันนี้คุณเสี่ยฉันรู้สภาพฉันตอนนี้ดูแย่แต่ว่าฉันแค้นจริงๆฉันต้องการแก้แค้นฉันต้องการเงินตอนที่เจอเธอบนรถไฟก็เดาออกว่าเธอคงเจอเรื่องลำบากใจที่ยากเอ่ยฉันให้เธอยืมเงินก็เพราะอยากให้เธอมีความหวังใช้ชีวิตตอนที่เจอเธอใหม่ๆฉันยังดีใจแทนเธอเลยนะตอนนี้เธอดูภูมิฐานขึ้นมากแต่คิดไม่ถึงว่าความภูมิฐานที่ได้มากลับต้องแลกศักดิ์ศรีไปเธอบอกว่าเธอเสียงานนี้ไม่ได้แต่เธอเคยคิดไหมว่าฉันจะเสียอะไรบ้างที่จริงฉันเดาออกแต่แรกว่าได้คำตอบแบบนี้คุณเสี่ยถ้าฉันทำให้คุณผิดหวังฉันต้องขอโทษด้วยงั้นไม่รบกวนแล้วนะคะ
เย่เสี่ยวชงน่าสงสารจัง สู้ติดสินบนให้มันเป็นสายดีกว่า เธอไม่เหมือนเดิมก็จริง แต่ไม่ถึงขั้นขายศักดิ์ศรีเพื่อเงินหรอก ชื่นชมขนาดนี้เชียวคงไม่เอามือให้ตู้เจ้าจีเพราะว่าสงสารเธอหรอกนะ ถ้าคุณพูดแบบนี้อีก เราจะยุติความร่วมมือ อ่อนไหวจังผมยังไม่ได้ว่าอะไรเลย เรื่องที่ปรึกษาอสังหาริมทรัพย์ช่วยฉันนัดไว้ นัด หรือยั ไป ง แล้วพรุ่งนี้ก็ได้เจอแล้วแหละ โอเค แล้วเจอกัน เอาจะไปไหนรอผมด้วยดิ ไม่กลับไปเหรอ ผมต้องดูแลความปลอดภัยคุณที่นี่มันเกาะฮ่องกงอาจจะมีคนอยากฆ่าคุณจริง ๆ ก็ได้ ใคร เสี่ยจืออี้เหรอ คุณอยากเจอเธอเหรอ ไปให้พ้นเลย คุณมีเรื่องอะไรปิดบังฉันอยู่ใช่ไหม เปล่า คุณยายอุ๋ยคุณยังไม่นอนเหรอคะ เสี่ยวหลันยังไม่กลับมาเหรอ อ๋อ เธอไปทำงานด่วนที่เกาะฮ่องกง น่าจะกลับมาพรุ่งนี้ค่ะ อ่า อย่าเป็นห่วงรีบพักผ่อนเถอะค่ะ ได้ผมรับปากคุณว่าจะไปดูให้ แต่ผมจะพูดตามความจริงเท่านั้น ถ้าถึงตอนนั้นพูดอะไรที่คุณไม่พอใจ คุณต้องรับเองนะ ผมบอกไว้ก่อน คุณจะได้ไม่อึดอัด แค่เชิญคุณอูไปดูให้ได้ ก็ขอบคุณมากแล้วค่ะ ถ้ามีปัญหาจริง ๆ ทางเราคงไม่กล้าสร้างตึกส่งเดชแล้วค่ะ งั้นรอรากฐานใกล้เสร็จ ฉันค่อยส่งคนไปรับคุณที่เกาะฮ่องกงนะ ได้ เดี๋ยวฉันไปส่งค่ะ ไม่ต้องหรอก เรื่องคุณอูเนี่ยคุยเสร็จแล้ว ต่อไปก็รอแค่ท่านชิว คิดไม่ถึงว่าเธอกับเสี่ยเสี่ยวหลันจะมีความสัมพันธ์แบบนี้ ขอโทษค่ะคุณชายรอง ฉันไม่ได้โกหกคุณ ก่อนหน้าเมื่อวานนี้ฉันกับเธอเจอกันแค่ครั้งเดียว ไม่ถือว่าเป็นคนรู้จัก หลังจากเมื่อวานก็ไม่มีทางจะมีความสัมพันธ์กันอีก เธออย่าโกหกฉันเชียวคิดดูให้ดี เธอมีชีวิตแบบทุกวันนี้ได้ เป็นเพราะใคร ควรเลือกยืนข้างไหน คุณชายรอง ฉันทราบดีค่ะ เซิ่งเฉิง ถ้าให้ท่านชิวกับเซิ่งเฉิงด้วยกัน ก็ใช่ว่าจะไม่มีวิธีนะ เอ๊ะ เอาระวังหน่อยสิอะไรเนี่ย ไปกันเถอะ ท่านชิวไม่กลับไปกับฉัน พอผ่านขั้นตอนความปลอดภัยก็จะไม่เป็นไรแล้ว นี่คือ ผมก็ต้องกลับไปแสดงความกตัญญูหน่อยไหม ขอบคุณนะ เกาะฮ่องกงกับเซิ่งเฉิง คันด้วยแม่น้ำสายเดียว แต่ต่างกันราวคนละโลก พวกคนที่ทิ้งตัวตนเดิมมาเร่ร่อนอยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ สักวันก็คงต้องกลับบ้าน ฉันเองสุดท้ายก็คงต้องกลับไปที่เดิม คุณผู้หญิงเอกสารของคุณครับ ขอบคุณค่ะ 你我在凝望那一剎，心中有淚
ที่โรงแรม รู้ได้ไงว่าเสี่ยเสี่ยวหลันมาเกาะฮ่องกงใช่คุณไหมที่คอยปั่นหัวอยู่เบื้องหลัง คุณชายใหญ่ ใบหน้าของฉันถ้ามีรอยฟกช้ำ ฉันจะอธิบายกับตู้เซิงยังไง เรื่องของคุณชายใหญ่ตู้เซิงย่อมรู้อยู่แล้ว เขาแค่พูดลอยๆ ฉันก็รู้แล้ว ขอให้เป็นแบบนี้นะอย่าให้ผมรู้เลยว่าคุณจงใจล่อเสี่ยเสี่ยวหลันมาที่นี่ คุณตื่นตูมไปทำไม เป็นห่วงความปลอดภัยของเสี่ยเสี่ยวหลันขนาดนั้น แต่ทำไมฉันจำได้ว่าเธอมีแฟนแล้วนะ จะว่าไปแล้วฉันยังเคยเจอด้วย หุบปากไปเลยคงไม่ได้จงใจให้เสี่ยเสี่ยวหลันเห็นคุณหรอกนะ ฉันก็แค่อยากดูว่าลูกพี่ลูกน้องฉันตอนนี้ใช้ชีวิตยังไง ฉันคิดถึงเธอไม่ได้เหรอ จะกังวลไปทำไมอ่ะ ใบหน้าใหม่ของฉันเธอก็จำไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอ เสี่ยจือวี่อยู่นิ่งๆดีกว่า ไม่อย่างนั้น ผมพาคุณมาได้ ก็พาคุณไปได้เหมือนกัน ถ้าตู้เจ้าหุยกับเซี่ยเสี่ยวหลันร่วมมือจนชนะการแข่งขัน เขาคงไม่ลังเลส่งตัวฉันให้เซี่ยเสี่ยวหลันจัดการ ฉันจะนั่งรอความตายไม่ได้เบาะแสที่ตู้เจ้าหุยให้มาเป็นของจริงนะ ตอนนั้นพนักงานชั่วคราวคนนั้น อาศัยเรือลักลอบขนของเถื่อนไปนานหยาง ซึ่งก็แปลว่า แก๊งค้าของเถื่อนฆ่าคนปิดปาก เพื่อไม่ให้เราสืบต่อ ที่จริงนายเดาวออกตั้งนานแล้วใช่ไหม ที่จริงฉันเคยคิด ถ้าไม่ใช่เพราะฉันดึงดันสืบเรื่องลักลอบขนของเถื่อน งั้นซื้อขายก็อาจจะไม่ แต่ต่อมาฉันก็คิดได้ ชีวิตไม่มีคำว่าถ้า ยิ่งไม่มีทางให้หันกลับ งั้นในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้อง สืบให้กระจ่าง ข่าวช่วงนี้นายได้ดูใช่ไหม ตำรวจจับเรือลักลอบขนของเถื่อนได้ลำหนึ่งทางเส้นเฉิงรับช่วงต่อซึ่งเป็นคนของเคยอีสง ก่อนหน้านี้เคยอีสงไปเข้ากับหลิวเทียนเฉวียนเบื้องหลังหลิวเทียนเฉวียนคือตระกูลตู้หนานหยางลักลอบขนของเถื่อน เอ๊ะ ฉันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งก่อนหน้านี้เป็นลูกเรือ เดินเรือแถบหนานหยางตลอด ลองให้เขาช่วยดูไหม ไม่ได้ นี่เป็นเรื่องของตำรวจอัยการตุลาการ เรามีกฎระเบียบ จะให้ประชาชนเสี่ยงไม่ได้ หาเขาเจอแล้วเหรอ เขายังมีชีวิตอยู่เหรอ ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ นี่เป็นลายมือเขา ฉันจำไม่ผิดแน่
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ 20 กว่าปีก่อน เขาถูกคนเล่นงาน ก็เลยต้องหนีไปเกาะฮ่องกงค่ะ ฉันไม่เป็นไรแล้ว ผลลัพธ์ที่เลวร้ายกว่านี้ฉันก็คิดมาแล้ว มีข่าวยังดีกว่าไม่มีข่าวเลย จริงเหรอคะ ที่จริงระหว่างทางที่หนูกลับมา หนูลังเลมาตลอด หนูไม่รู้ว่า ระหว่างข่าวร้ายที่เป็นจริง กับความหวังลมๆแรงๆแบบไหนดีกว่า ยกโทษให้หนูที่ไม่รู้ควรทำยังไงด้วยนะ สุดท้ายก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ยายฟัง ฉันต้องขอบใจเธอสิ จริงนะ ฉันอายุปูนนี้แล้ว ความลำบากต่างๆ ฉันก็ผ่านมาหมด ความทุกข์ที่คนอื่นไม่เคยลิ้มลอง ฉันก็ผ่านมาหมด ฉันเคยเฝ้ารอ เคยคิดถึง เคยรอคอย20 กว่าปีแล้ว ในใจฉันก็เคยซ้อมรับมือมาไม่รู้กี่ครั้ง พอรู้ผลจริงๆ ไม่รู้ทำไม ฉันกลับหมดแรงไป เสี่ยวหลัน เธอยังอายุน้อย ในตอนที่ยังหัวเราะได้ ร้องไห้ได้ รักได้ เจ็บปวดเป็น จงไปสัมผัสมันให้เต็มที่ ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันอยากพักสักหน่อย ตอนออกไปอย่าลืมปิดประตูให้ฉันด้วยนะ ค่ะ คุณยายอุ๋ยพักผ่อนนะคะ ได้ งั้นหนูไปก่อนนะคะ เป็นไงบ้าง คุณยายอุ๋ยยังโอเคไหม หนูก็ไม่รู้ว่าโอเคหรือไม่เหมือนกันค่ะ คิดว่าคุณยายอุ๋ยคงเหนื่อยแล้ว ลูกไปพักผ่อนเถอะ อาจารย์หมอบอกว่าพรุ่งนี้จะไปเจียงเฉิง ค่ะ โอเค แม่ไม่เป็นไรค่ะ คุณยายอุ๋ยมีพวกเราอยู่ต้องดีขึ้นแน่ ไปกันเถอะ ในตอนที่ยังหัวเราะได้ ร้องไห้ได้ รักได้ เจ็บปวดเป็น จงไปสัมผัสมันให้เต็มที่ แต่ว่า ตอนที่รักสุขมากเท่าไหร่ ตอนที่จากก็เจ็บเท่านั้น ฉันไม่อยากเจอแบบนี้ และไม่อยากให้คนที่ฉันรักเจอ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย ฉันตั้งนาฬิกาปลุกไว้เวลานี้ได้ยังไง
คุณยายอุ๋ยอรุณสวัสดิ์ครับ มาเช้าจังนะ มา เอ๊ะอรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์คุณยายอุ๋ยเป็นไงบ้าง โอเคไหม ไม่รู้สิ แล้วเธอล่ะ เธอโอเคไหม เมื่อวานมาสำนักกฎหมายทำไมไม่เข้าไปล่ะ ฉันเห็นนายกับเจียงเหยียนคุยงานกันก็เลยไม่ได้เข้าไป อีกอย่างในใจก็ยังคิดถึงเรื่องคุณยายอุ๋ยอยู่ เธอดูสิ คุณยายอุ๋ยเจอเรื่องใหญ่ขนาดนี้ยังไม่ล้มเลย เราควรเรียนรู้จากท่านใช้ชีวิตให้ดี เรื่องที่ทำให้เราเครียด จะคลี่คลายได้แน่ ใช่ แต่ถ้ายังมัวโอ้แอก็จะไปไม่ทันเครื่องไปเจียงเฉิงแล้ว อ่ะ ไปกันเถอะ ได้ ฉันปิดประตูก่อน โอเค ไปกันเถอะ ขอโทษนะครับคุณเซี่ย อ้าวเอ้ย คุณเป็นอะไรตื่นเต้นเหรอ ผมเพิ่งร่วมกิจกรรมแบบนี้ครั้งแรกเลยตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าในงานมีแต่ปรมาจารย์ทั้งนั้นเลย อาจารย์เหมาก็คือปรมาจารย์ที่ใหญ่ที่สุดที่นี่ คุณได้ทำงานกับเขาแล้วยังจะกลัวอะไร ผม อีก ไม่เหมือนคุณเซี่ยนะที่โปรไฟล์ดีจบคณะสถาปัตย์จากมหาลัยหัวชิง ผมเพิ่งจะมาเรียนรู้ไม่มีความมั่นใจจริง ๆ ครับ โอ้โห โอ้ อาจารย์เหมา อาจารย์นิ่ง โอ้โห ช่างหาได้ยากจริงๆ คุณนี่ดูดีเหมือนเดิม นี่คือผู้มีชื่อเสียงเหมือนกับอาจารย์เหมาฉายาเหมาใต้นิ่งเหนือ นิ่งๆเยี่ยนฝานใช่ไหมครับ ผลงาน ใช่ คุณน่ะสุดยอด ผมได้ยินมาว่า คุณได้แนะน อ๋อ ำคนรุ่นหลังมีแววคนนี้ทำไม คุณออกโรงเองเพื่อมาให้กำลังใจศิษย์เอกของคุณอย่างนั้นต่อสินะ นี่เธอชื่อเสี่ยเสี่ยวหลัน จบคณะสถาปัตย์จากมหาวิทยาลัยหัวชิง โอ้ เสี่ยวหลันเอามาฉันจะแนะนำให้รู้จัก ท่านนี้ก็คืออาจารย์นิ่งเยี่ยนฝาน ผู้โด่งดังเป็นประธานงานสัมมนาครั้งนี้ สวัสดีค่ะอาจารย์นิ่ง สวัสดี ฉัน สวัส ชื่อ ดี เซี่ยเสี่ยวหลันค่ะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมงานสัมมนาครั้งนี้ ฉันจะใช้โอกาสนี้ให้ดีที่สุดค่ะ แผ่นดินนี้ไม่สิ้นคนเก่งจริง ๆ อายุน้อยขนาดนี้ แถมจบคณะสถาปัตย์จากมหาวิทยาลัยหัวชิง อาจารย์เหมา เราคงจะถูกคลื่นลูกใหม่ซัดเข้าฝั่งซะแล้วละ แก่กันหมดแล้ว บังเอิญจังเลยเนี่ยฉันจบคณะสถาปัตย์จากชิงหัวเหมือนกันทำไมตอนอยู่มหาลัยไม่เคยเห็นรุ่นน้องคนนี้เลย คุณเรียนรุ่นอะไรคะ อ๋อฉันรุ่น 1980 อ๋อ ที่แท้ก็เป็นรุ่นพี่ปี 1980 นี่เอง สวัสดีค่ะรุ่นพี่ ฉันรุ่น 1988 ค่ะ ดังนั้นคุณไม่เคยเห็นฉันก็ปกติแล้ว รุ่น1988 ตอนนี้อยู่สถาบันออกแบบไหนทำโครงการอะไรอยู่เขาคงได้รับความเอ็นดูจากอาจารย์เหมาแน่ๆ ไม่งั้นจะพาเธอมางานสัมมนานี้ได้ยังไงเนี่ยแหม่อาจารย์เหมา คุณทำแบบนี้มันออกจะเร่งรัดเกินไปหน่อยนะครับ อาจารย์นิ่งเปลี่ยนกฎตั้งแต่เมื่อไหร่ เข้าร่วมงานสัมมนาไม่ดูผลงาน แต่เรียงตามอาวุโส ผมว่านะ คุณเป็นใครเหรอ คนของสมาคมสถาปนิกเหรอ ตาผมมัวตามอายุแล้วไม่เคยเห็นหน้าคุณ เขาเป็นรองผอสถาบันออกแบบเจียงเฉิง เนี่ยเว่ยกัวนะ อ๋อยินดีที่รู้จักนะครับ อาจารย์เห ผ มา มไม่มีเวลาฟังคุณไร้สาระ ผมจะพัก อาจารย์ แล้ว เหมาอาจารย์เหมาเอ๊ะ ประธานนิ่ง โอ้โอ้ งั้นเราไม่รบกวนแล้วค่ะ เอาได้พวกเธอไปจัดการให้เรียบร้อย ได้ค่ะ เสี่ยวนี้นี่นายพูดอะไรของนายอยังน้อยนายก็เป็นรองผอนา ค ย รับ ว่า ครับอาจารย์นิ่งรอไปกันเถอะนะครับ เฮ้ย ไปครับ คุณเสี่ยเราโดดเด่นมาก จนคนอื่นอิจฉา คิดแต่จะเหยียบคนอื่น แต่ตัวเองไม่คิดพัฒนา ฉันว่าเขาน่ะ คงทำได้แค่มองคนอื่นโดดเด่นทั้งชีวิต แต่ที่นั่นก็เป็นถิ่นเขา งานสัมมนาพรุ่งนี้ เขาคงคิดแผนไว้แล้วว่าจะทำให้เธอขายหน้ายังไง แต่ฉันคิดว่า เธอคงเตรียมตัวแล้วใช่ไหม เดิมทีมาเข้าร่วมงานนี้ก็เพื่อขยายคอนเน็กชันคนใหม่อย่างฉันพูดไปก็คงไม่มีใครสนใจ
กำลังกลุ้มอยู่ว่าจะดึงดูดสายตายังไงอะ เธอนี่อยู่ในโหมดต่อสู้ตลอดจริง ๆ เลยนะ แต่ก็อย่ากกดดันตัวเองมาก ต้องผ่อนคลายบ้าง ฉันถือว่าโชคดีแล้ว ที่มีอาจารย์เหมาคอยแนะนำแต่ว่าอาจารย์เหมาปกป้องฉันได้แค่ชั่วคราว ปกป้องตลอดไม่ได้ คนเราจะชนะพึ่งโชคอย่างเดียวไม่ได้ ต้องพึ่งตัวเองด้วยศึกครั้งนี้ฉันต้องสู้เอง เอาละฉันไปเตรียมตัวก่อนนะ สู้ๆนะ โอเคบ๊ายบาย มาแล้ว นั่งด้านในอะปะ มาแล้ว เอ้าเราสิง เรา แม่ไม่ เนี่ย เจอกันนานเลยนะ ไม่เจอกันนาน นั่ง เป็นไง ๆๆ บ้าง เราสิงรีบนั่งดีกว่า อ๋อได้ นี่นายนั่งรถไฟมาหรือว่า นั่งรถไฟ อ๋ มา อ นะ แม่ฉันว่าครั้งนี้จัดงานยิ่งใหญ่ใช้ได้เลยนะ นั่นน่ะ ดูการจัด สินะ ทีมงานสิแหมไม่น้อยเลยนะเนี่ย นั่น ดี สิ มากเลย นั่นสิไม่น้อยเลยอะ แล้วใช่เลยนั่นสิ เนี่ยนะ คเยอะมากเลย ต้อง นะ น่าจะได้ แล้วก็เสร็จแล้ว ดีเลย นี่ จริง คือ สิ ว่า นะ แหม ผมว่า เย ใช่ อะนะ ลองดูให้ดี เราเนี่ยเราเป็นรุ่นพี่ที่จุดสำคัญคร่าวๆก็พอ เหล่าสิงห์งานสัมมนาของเราเนี่ยเป็นด้านสร้างสรรค์ระดับประเทศใช่ไหม ใช่ งั้นก็แปลว่า พวกที่ไม่มีคุณวุฒิขอแค่มีรุ่นพี่แนะนำก็มาร่วมงานได้อย่างนั้นเหรอเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้งั้นพวกกิ๊กก๊อกซ่อมเล้าหมูจากบ้านนอก ก็เรียกตัวเองว่าเป็นสถาปนิกได้อย่างนั้นสินะ โถเอ้ยเอาละเอาละ เอามาประชุมดีกว่านะ เอ๊ะ มาแล้วเหรอ นายคุยกับลูกความอยู่เหรอ ขอโทษนะงั้นฉันไปก่อน ไม่เป็นไร นี่คือเพื่อนลูกเรือที่ฉันเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ โจเฉิง ฉันเคยบอกนายแล้ว คือว่าคุณคืออัยการเจียงใช่ไหมครับ ผมชื่อพานเป่าหัว ทุกคนเรียกผมว่าพี่สามพานน่ะวันนี้ผมตั้งใจมาหาคุณ สวัสดีค่ะพี่สามพาน สวัสดีครับ ฉันเจียงเหยียนอัยการเส้นเฉิงค่ะ มาข้างใน เหมา ดูดีอยู่นะอาจารย์นะ หนิงเหนือเหมาใต้ห่างกันหลายปีกลับมานั่งด้วยกันอีกครั้งแล้ นั่ ว นสิ อาจารย์เหมาหลายปีแล้วนะ ที่ไม่เข้าร่วมกิจกรรมในวงการเนี่ย การประชุมสัมมนาการสร้างสรรค์สถาปัตยกรรมสมัยใหม่ครั้งที่ 6 เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการครับ สร้างสภาพแวดล้อมใหม่ ส่งเสริมงานสถาปัตยกรรมเฟื่องฟู แก้ไขความซ้ำซากลำดับต่อไปขอเชิญประธานงานสัมมนาคือ อาจารย์นิ่งเยียดฝานกล่าวเปิดงานขอเสียงปรบมือครับ ทุกท่าน วันนี้พวกเรามารวมตัว พร้อมหน้าพร้อมตาที่นี่ อาจารย์นิ่งผมมีเรื่องอยากขอร้องหน่อย ไม่ทราบคุณยินดีจะรับฟังก่อนไหมครับ เสี่ยวนี้นายมีเรื่องจะพูดเหรอ ไม่ต้องรีบ งานสัมมนามีตั้ง3 วัน อาจารย์นิ่ง งานสัมมนามี3 วันก็จริง แต่กว่าจะถึงตาผมพูดงานนี้ก็ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้ว ผมคิดว่า ก่อนที่เราจะเริ่มประชุมเนี่ย เราควรจะตรวจสอบคุณสมบัติผู้เข้าร่วมก่อนนะ อย่างน้อยก็ควรจะมีหน่วยงานต้นสังกัดนะครับ วันนี้ผู้เข้าร่วมบางคนไม่เพียงไม่มีหน่วยงาน แถมไม่มีผลงานประจักษ์ด้วย แม้กระทั่งบทความวิชาการพื้นฐานก็ยังไม่มี งานสัมมนาของเราเนี่ยจะดูไม่เป็นเรื่องเล่นไปหน่อยแล้วครับ อาจารย์นิ่ง มีด้วยเหรอ อุ้ยอาจารย์ไม่นิ่งแล้ว ใคร ไม่ได้เล เสี่ยวย นี้เรื่องหน่วยงานบทความหรือคุณวุฒิที่นายพูด ไม่ใช่เกณฑ์บังคับของงานสัมมนาครั้งนี้ เป้าหมายหลักของงานนี้ คือสำรวจสถาปัตยกรรมใหม่ และทำลายกรอบเดิม ขอแค่มีความสามารถวิชาชีพพอ เราก็ยินดีต้อนรับเขามาแลกเปลี่ยนกับพวกเรา เรายินดีอย่างยิ่ง ให้โอกาสคนรุ่นใหม่ ได้แสดง
ความสามารถของตัวเองออกมา จริงๆ ใช่ ต้องให้โอกาสกันบ้าง ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ อาจารย์นิ่ง ที่รองผอเนี่ยพูดถึง น่าจะหมายถึงฉันสินะ รองผอเนี่ยคิดว่า ฉันเป็นคนหน้าใหม่ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีผลงานเป็นชิ้น ก็มาเข้าร่วมงานสัมมนาได้ ดึงระดับงานสัมมนาให้ต่ำลง แถมยังคิดว่าที่อาจารย์เหมาแนะนำฉันมา เป็นการเข้าข้างพวกพ้อง โอ้โหงั้น เธอคิดว่าตัวเองเนี่ยมีคุณสมบัติพอไหม พูดตามตรง ตอนที่ฉันได้รับจดหมายเชิญ ก็ลังเลอยู่เหมือนกันค่ะ ฉันเป็นแค่นักศึกษาสถาปัตย์ที่เพิ่งเรียนจบ จะมีความสามารถอะไรมาร่วมกับรุ่นพี่ในวงการสถาปัตย์ทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่ แต่ว่า ฉันไม่อยากพลาดโอกาสเรียนรู้ครั้งนี้ ก็เลยหน้าด้านมาค่ะ อ๋อ รองผอเนี่ยกังขาคุณสมบัติของฉันไม่โกรธหรอกค่ะ เพราะว่าคุณก็เป็นรุ่นพี่คณะเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรล้วนเพราะเอ็นดูฉันสินะคะ รุ่นพี่เนี่ย คุณไม่ต้องห่วง ฉันไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่ ฉันเห็นผลงานที่อาจารย์เหมาส่งในชื่อเธอคือ แผนออกแบบตกแต่งภายใน ของโรงแรมไหหัวที่เซิงเฉิง งั้นก็ดี เธอขึ้นมาพูดให้ทุกคนฟัง ให้ทุกคนได้เห็น ว่าเธอมีคุณสมบัติพอที่อาจารย์เหมาจะแนะนำไหม อาจารย์นิ่ง เท่าที่ผมทราบเนี่ย โรงแรมไหหัวแห่งนี้เป็นผลงานอาจารย์เหมาคังซาน ผมคิดว่าเพื่อนร่วมอาชีพที่นั่งอยู่ก็คงได้ยินมาบ้างแล้วใช่ไหม แน่นอน อาจารย์เหมามีความตั้งใจแรงกล้าที่อยากแนะนำศิษย์รัก ผมพอเข้าใจได้ แต่ว่าการเอาผลงานตัวเองรับหน้าแทนศิษย์แบบนี้มันไม่ค่อยเหมาะสมหรือเปล่าครับ ข่าวของเสี่ยวเนี่ยช้าไปหน่อยนะ อาจารย์เหมาออกตัว โรงแรมไหหัว ผมเป็นคนออกแบบจริง แต่นั่นเป็นแค่ตัวอาคารหลัก ส่วนรายละเอียดตกแต่งภายใน ถูกนักลงทุนโรงแรมปฏิเสธไปแล้ว ต่อมาเสี่ยเสี่ยวหลัน ขนาดนั้น ก็ได้รับช่วงต่อที่ผมแนะนำเธอมางานสัมมนานี้ ก็เพราะว่าผลงานของเธอมีไอเดียโดดเด่นมาก อาจารย์เหมา ไอเดียโดดเด่นที่ว่าเนี่ย ก็คือสระว่ายน้ำไร้ขอบสินะ งั้นรายละเอียดให้เสี่ยเสี่ยวหลันพูดเองเถอะ ได้เซียวเสี่ยอายุยังไม่เยอะสวย เก่งนั่นสิ สวัสดีค่ะทุกท่าน ฉันคือเซี่ยเสี่ยวหลานจากหยวนฮุยเด็กคอแห่งเซิ่งเฉิงค่ะ ลำดับถัดไปฉันจะอธิบายแผนออกแบบของโรงแรมไหหัวแบบคร่าวๆนะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นี่ เธอเป็นคนแรกที่ได้พูดจนได้ เฮ้ย นี่มันไร้สาระเส้นดีอะ เนี่ยเว่ยกัวเนี่ยต่อให้อยากให้เธอขายหน้าแต่ก็ใจร้อนเกินไปนะ ใช่ถูกต้อง นี่คุณดูนี่สิ อันนี้ไม่เลว ก่อนห เล น้าย นี้ไม่เคยเห็นมาก่อน พี่สามฉันนับถือความกล้าหาญคุณมาก แต่ทัศนคติและจุดยืนฉันไม่มีวันเปลี่ยนฉันไม่เห็นด้วยค่ะ ราชการเจียงหรือคุณร พี่ อง สามคุณอย่าพูดเลย โจเฉิงฉันไปก่อนนะ เฮ้ย เซิ่งเฉิงในฐานะประตูสู่โลกภายนอกในยุคปฏิรูปและเปิดประเทศ แบกรับหน้าที่สำคัญในฐานะแนวหน้าของการปฏิรูป และในอีกไม่กี่ปีเซิ่งเฉิงจะพัฒนาอย่างรวดเร็ว กลายเป็นมหานครทันสมัยระดับสากล ส่วนโรงแรมไหหัวถ้าอยากโดดเด่นท่ามกลางโรงแรมมากมายจำเป็นต้องมีจุดขายที่น่าสนใจสระว่ายน้ำไร้ขอบที่ฉันกล่าวไว้ในแผนออกแบบ สามารถทำให้เป็นแลนด์มาร์คที่ไม่ซ้ำใครของเซิ่งเฉิงได้ค่ะ แม้จะบอกว่าเป็นแผนงานตกแต่ง แต่คุณดูนะ มันครอบคลุมถึงการปรับโครงสร้างหลักของอาคารทั้งหมด จะบอกว่าเป็นงานสถาปัตยกรรมก็ไม่เกินจริงนะ ฉันรู้ค่ะ ว่าหลายคนมองว่าสระว่ายน้ำไร้ขอบนี้ เป็นเหมือนเรื่องเพ้อฝัน แต่ว่าทางเราได้คำนวณข้อมูลและก็ทดสอบแบบจำลองสำหรับแผนงานสร้างนี้อย่างเข้มงวด พิสูจน์ได้ว่าแผนนี้ทำได้จริงๆค่ะ งบ30 ล้านเป็นโครงการใหญ่เลยนะเนี่ยนะ ถ้าโครงการ30ล้านไม่นับเป็นผลงานงั้นพวกเราก็คงไม่มีคุณสมบัตินั่งตรงนี้แล้วนะ นั่นน่ะสิ ข้างต้นนี้คือแนวคิดออกแบบทั้งหมดของฉัน ขอบคุณทุกท่านค่ะ
อดเยี่ยมเลยใช่ยอดเยี่ยม ภาพจำลองนี่มันคนละเรื่องกับการก่อสร้างจริงนะ งั้นน้องเสี่ยวเซี่ยตอนนี้แบบงานของเธอยังเป็นแค่แผนบนกระดาษ ยังไม่ถูกนำไปใช้ใช่ไหม รุ่นพี่เนี่ยช่างใส่ใจและห่วงใยเรื่องของฉันมากจริงๆ ตอนนี้โรงแรมไหหัวกำลังก่อสร้างอย่างเร่งด่วน อย่างช้าสุดปลายปีหน้าก็เปิดให้บริการได้แล้วค่ะ ถ้าพี่เนี่ยยังมีข้อสงสัยอีกแล้วก็ ไว้ถึงตอนนั้นคุณลองมาพักเองสัก2-3 วัน คุณบอกฉันล่วงหน้า ฉันจะดูว่าพอจะหาคนเอาส่วนลดพิเศษให้ได้ไหม ขอบคุณค่ะ แหมอารมณ์ขันสิทุกท่าน หยุดสักครู่ก่อนคำตอบของเสี่ยวเซี่ยนั้นไม่ทราบว่า ทุกคนพอใจกันหรือเปล่า พอใจมาก พอใจมาก พอใจมากเลย ยอดเยี่ยมเลย ดีเลยครับดี ว่าไม่ได้น่าสนใจมาก ตอนนี้ยังมีใครสงสัยอีกไหม ว่าแผนงานนี้ไม่ใช่ฝีมือของเสี่ยวเซี่ยไม่มีสงสัยครับไม่สงสัยแล้ว สงสัยแล้วล่ะครับ ไม่สงสัยใครที่น่าสงสัย เป็นแรงบันดาลใจพวกเรามากเลย นั่นสิฉันว่าแผนนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ถูกต้องถูกต้อง เสี่ยวเนี่ยนายมาพูดสิ อาจารย์เหมา แนะนำเสี่ยวหลันมาร่วมงาน เธอมีคุณสมบัตินี้ไหม อาจารย์นิ่ง ถ้าพูดถึงคุณวุฒิน้องสิวเซี่ยไม่มีคุณสมบัติพอแน่นอนแต่ว่าอาจารย์เหมาแนะนำเองนะบวกกับน้องสิวเซี่ยนำเสนอผลงานสร้างสรรค์ขนาดนี้เนี่ยเธอย่อมมีคุณสมบัติแน่นอนอยู่แล้วว่าไหม เก่งเก่ง ด้วย ฉันชนะขาดลอยอยู่แล้ว ตัวตลกอย่างเขาน่ะ เป็นได้แค่บันไดให้ฉันเหยียบสู่ความสำเร็จเท่านั้นแหละ งั้นอีก2-3 วันก็น่ากลับมาแล้วใช่ไหม ทำไม ไม่เจอกันวันเดียวเหมือน3 ปีเหรอ อ๋อ รู้สึกว่าช่วงนี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วไปหมด ซื้อที่สร้างตึก บริหารจัดการจินซาฉือ ช่วยคุณยายอุ๋ยตามหาลูกขึ้นลง ทำไมทนายโจก็เริ่มอ่อนไหวแบบนี้แล้วล่ะฮะ เอาล่ะ อีก2 วันฉันก็กลับแล้ววันเกิดของจันจูก็อีก2 วันใช่ไหม พอดีเลย ชวนทุกคนมารวมตัวกัน ได้ ฟังเธอหมดเลย เอาล่ะแค่นี้นะ ฉันจะไปเตรียมตัวสู้แล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ความผิดปกติของฉันพวกนี้ เขาจะไม่รู้สึกได้ยังไง เพียงแต่ ฉันจะบอกเขายังไงดี เสี่ยวหลัน เธอมีความลับอะไรที่บอกไม่ได้เหรอ 阳光照在我身上，有时也想疯狂，决定了就勇敢向远方。有笑又有泪，有喜又有悲，可这是生活。不如这样向前走，不回头。即使少年壮志未酬，我们不曾放弃。路上彼此靠依就足够，就这样向前走，不回头。 ทุกคนเตรียมพร้อมนะมองทางผมครับ จะถ่ายรูปหมู่กันแล้วนะครับมาครับ มองทางผมนะ 3 2 1 อาจารย์เหมา ครูดีย่อมมีสิทธิ์เก่งนะ เสี่ยวเซี่ยของคุณนี่ไม่เลวเลย อาจารย์นิ่งต้องขอบคุณคุณเลยนะ ที่ริเริ่มงานสัมมนานี้ น้องสิวเซี่ยได้เข้าร่วมงานครั้งแรก ก็ได้รับการยอมรับในวงการแล้วไม่เลวเลย ยินดีด้วยนะ ก็ต้องขอบคุณรุ่นพี่เนี่ยที่สร้างเวทีนี้ขึ้นมา น้ำใจครั้งนี้ฉันจะจดจำไว้ แล้วพบกันใหม่ แล้ว ค่ะ พบกันใหม่
颜色真朦胧，颠倒了时间，四季也交错，命运相